เสียงจอแจของกรุงเทพยามเย็นดูเหมือนจะกลบทุกความคิดในหัวของอันนาหญิงสาววัย27 ปีที่ใช้ชีวิตแบบเดิมซ้ำไปซ้ำมาในอพาร์ตเมนต์แคบๆของเธอแต่เย็นวันนั้นแตกต่างออกไปกล่องไม้เก่าๆที่ส่งมาถึงเธอโดยไม่มีที่มาทำให้เธอหยุดชะงักคุณได้รับพัสดุค่ะเสียงจากพนักงานส่งของปลุกอันนาจากความเหนื่อยล้าของวันเธอรับกล่องมาด้วยความสงสัยไม่มีชื่อผู้ส่งมีเพียงแต่หน้าสั้นๆว่าถึงอันนาจากพ่อของเธอพ่อเหรอเป็นไปได้ไงเธอพึมพำพ่อของเธอเสียไปเมื่อ10 ปีที่แล้วทิ้งเธอไว้กับความทรงจำจางๆและคำถามมากมายที่ไม่มีวันได้คำตอบเมื่ออันนาเปิดกล่องเธอพบวัตถุทรงกลมสีเงินที่เปล่งประกายอ่อนๆเหมือนมีชีวิตเมื่อเธอแต่มันวัตถุนั้นส่งเสียงเหมือนลมพัดแรงและทันใดนั้นห้องทั้งห้องก็เต็มไปด้วยแสงสว่างจ้าจนเธอต้องปิดตาเมื่ออันนาลืมตาขึ้นเธอไม่ได้อยู่ในอพาร์ตเมนต์ของเธออีกต่อไปรอบตัวมีป่าเขียวชอุ่มท้องฟ้าสีฟ้าเข้มกว่าที่เธอเคยเห็นและลมเย็นที่พัดผ่านทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกปลดปล่อยจากกรุงเทพที่หนักอึ้งนี่มันที่ไหนกันอันนาถามตัวเองทันใดนั้นเธอก็ได้ยินเสียงหัวเราะประหลาดดังมาจากด้านหลังอันนาหันกลับไปเห็นหญิงสาวแปลกหน้าที่สวมชุดยาวสีทองเพราะไม้เท้าประหลาดในมือเธอเปิดประตูสินะหญิงคนนั้นพูดพร้อมยิ้มกว้างประตูฉันแค่แตะของในกล่องอันนากล่าวด้วยความงุนงงของนั้นไม่ได้เป็นเพียงของธรรมดามันคือจุดเชื่อมระหว่างสองโลกหญิงสาวอธิบายและเธอคือคนที่ถูกเลือกอันนาไม่ได้มีเวลามากพอที่จะตั้งคำถามเพราะสิ่งที่ดูเหมือนสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ที่มีเขาเรืองแสงกำลังวิ่งตรงมาที่พวกเธอหญิงสาวแปลกหน้าดึงอันนาไปหลบหลังก้อนหินก่อนจะใช้ไม้เท้าส่งแสงพุ่งออกไปใส่สัตว์ประหลาดตัวนั้นเดียวฉันแค่คนธรรมดาฉันไม่พร้อมสำหรับเรื่องบ้าๆแบบนี้อันนาตะโกนออกมาขณะหายใจหอบไม่มีใครพร้อมแต่เธอเลือกแล้วหญิงสาวพูดเสียงเรียบและนั่นคือจุดเริ่มต้นที่อันนารู้ว่าชีวิตธรรมดาของเธอกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาลอันนายืนมองไปรอบๆด้วยความงุนงงในโลกที่ดูเหมือนหลุดออกมาจากนิทานปรำปราต้นไม้สูงตระหง่านเหมือนจะกระซิบอะไรบางอย่างสายลมพัดเย็นจนรู้สึกเหมือนมีใครสัมผัสไหล่เธอฉันต้องกลับบ้านเธอบ่นกับตัวเองทันใดนั้นเสียงฝีเท้าหนักแน่นดังขึ้นจากทางด้านหลังอันนาหันกลับไปพบหญิงสาวคนหนึ่งในชุดเกราะที่ดูไม่เหมือนอะไรที่เคยเห็นมาก่อนชุดเกราะทำจากโลหะสีเงินที่เรืองแสงอ่อนๆพร้อมกับอาวุธลักษณะคล้ายดาบคู่ที่มีลวดลายแกะสลักเหมือนเกลียวคลื่นเธอคือใครหญิงคนนั้นถามน้ำเสียงเฉียบแต่แฝงด้วยความสงสัยฉันชื่ออันนาฉันไม่รู้ว่ามาที่นี่ได้ยังไงอันนาตอบพร้อมยกมือขึ้นอย่างระมัดระวังอันนาหญิงในชุดเกราะทวนชื่อก่อนจะลดดาบลงเล็กน้อยฉันชื่อจันเจ้าเป็นผู้พิทักษ์แห่งมาลาภูมิเธอไม่ใช่คนของที่นี่ทำไมถึงปรากฏตัวกลางป่าพิทักษ์ล่ะอันนาเริ่มเล่าเรื่องเกี่ยวกับกล่องปริศนาและสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ยังไม่ทันพูดจบเสียงคำรามดังลั่นก็ดังขึ้นพื้นใต้เท้าสั่นสะเทือนอยู่ข้างหลังฉันจันเจ้าตะโกนก่อนจะยกดาบขึ้นสิ่งมีชีวิตรูปร่างเหมือนหมาป่ายักย้ายที่มีดวงตาเปล่งแสงสีแดงกระโจนออกมาจากเงามืดของป่ามันพุ่งตรงมาหาอันนาแต่จันเจ้ากระโจนเข้าขวางไว้ดาบในมือของเธอพุ่งตวัดด้วยความแม่นยำสัตว์ร้ายถอยไปก่อนจะวิ่งหายไปในความมืดเธอทำมันได้ยังไงอันนาถามน้ำเสียงเต็มไปด้วยความประหลาดใจนี่คือหน้าที่ของฉันและเธอต้องเรียนรู้มันด้วยจันเจ้าตอบพร้อมดึงมืออันนาให้ลุกขึ้นในระหว่างทางที่เดินออกจากป่าจันเจ้าเริ่มสังเกตว่ารอบตัวอันนามีพลังบางอย่างที่เธอ
ไม่เคยเห็นมาก่อนทุกครั้งที่อันนาเดินผ่านต้นไม้ที่เหี่ยวเฉากลับฟื้นคืนชีพใบไม้เขียวชอุ่มขึ้นมาเหมือนเวลาถูกย้อนกลับเธอเป็นใครกันแน่จันเจ้าถามฉันก็แค่คนธรรมดาหรืออย่างน้อยก็คิดว่าธรรมดาอันนาตอบด้วยน้ำเสียงที่ไม่มั่นใจไม่ธรรมดาหรอกจันเจ้าพึมพำพลังของเธออาจเป็นกุญแจสำคัญของสงครามที่กำลังจะมาถึงในค่ำคืนนั้นทั้งคู่พักอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่จันเจ้าเล่าถึงมาลาภูมิที่เคยเป็นโลกที่สงบสุขจนกระทั่งความมืดเข้าครอบงำและทำให้สิ่งมีชีวิตบางส่วนกลายเป็นสิ่งประหลาดฉันไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นฉันอันนากล่าวอย่างกังวลบางครั้งเราไม่ได้เลือกชะตากรรมเลือกเราจันเจ้ากล่าวพร้อมรอยยิ้มอบอุ่นแต่เธอไม่จำเป็นต้องเดินทางนี้คนเดียวคำพูดนั้นทำให้อันนารู้สึกปลอดภัยในโลกที่เธอไม่รู้จักเธอรู้ว่าแม้จะมีคำถามมากมายแต่เธอจะไม่เดินทางคนเดียวอีกต่อไปเช้าวันใหม่ในมาลาภูมาพร้อมกับแสงแดดที่อบอุ่นแต่สำหรับอันนาและจันเจ้ามันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของภารกิจที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนเธอต้องพบกับกลุ่มผู้พิทักษ์จันเจ้ากล่าวพลางจัดอาวุธบนหลังของเธอพวกเขาอาจช่วยไขความลับเกี่ยวกับพลังของเธอได้ฉันยังไม่แน่ใจว่าฉันมีพลังอะไรอันนาตอบพลางมองมือตัวเองที่ดูเหมือนธรรมดาระหว่างทางจันเจ้าบอกเล่าเรื่องราวของกลุ่มผู้พิทักษ์ซึ่งเป็นกลุ่มที่รวมบุคคลที่มีพลังพิเศษเพื่อปกป้องโลกมาลาภูมิจากเหล่าทมิฬเผ่าศัตรูที่ต้องการครอบครองพลังแห่งการเชื่อมโยงระหว่างสองโลกเมื่อทั้งคู่มาถึงหมู่บ้านผู้พิทักษ์อันนาก็ได้พบกับกลุ่มคนที่หลากหลายและน่าทึ่งครูซ่าผู้นำกลุ่มหญิงชราที่ดูเหมือนอ่านใจคนได้แสนดีเด็กสาวผู้สามารถพูดคุยกับสัตว์ทุกชนิดคีรินชายหนุ่มที่มีพลังสร้างภาพลวงตาเพื่อปกป้องผู้คนแต่ก่อนที่อันนาจะทันได้ปรับตัวกับบรรยากาศแปลกใหม่นี้เสียงแตรเตือนภัยก็ดังขึ้นกลุ่มทมิฬในชุดคลุมดำปรากฏตัวพร้อมกับสิ่งมีชีวิตประหลาดที่มีปีกแหลมคมและดวงตาเหมือนลูกแก้วพวกมันพุ่งเข้ามาในหมู่บ้านโดยไร้คำเตือนเป้าหมายชัดเจนอันนาพวกมันรู้แล้วว่าเธออยู่ที่นี่จันเจ้าตะโกนพลางดึงดาบของเธอออกมาฉันทำอะไรได้บ้างอันนาตะโกนถามขณะที่จันเจ้าดันตัวเธอให้หลบอยู่หลังบังเกอร์ไม้เชื่อในสัญชาตญาณของเธอในขณะที่การต่อสู้ดำเนินไปอันนาเริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งที่แปลกประหลาดในตัวเองทุกครั้งที่เธอหวาดกลัวรอบตัวเธอจะมีคลื่นพลังงานสีทองเรืองรองแผ่ออกมาเมื่อหนึ่งในศัตรูพุ่งตรงเข้าหาเธอคลื่นพลังนั้นกลับกระแทกมันออกไปเหมือนแรงลมมหาศาลทำให้ทั้งผู้พิทักษ์และศัตรูต่างหยุดชะงักเธอทำได้แสนดีร้องออกมาด้วยความตื่นเต้นหลังจากการโจมตีสิ้นสุดลงครูซ่าอธิบายว่าอันนามีพลังที่เรียกว่าแก่นจิตซึ่งเป็นพลังที่ไม่สามารถถูกควบคุมได้ด้วยกำลังแต่จะตอบสนองต่อจิตใจของผู้ใช้แต่ทำไมพวกมันถึงต้องการฉันขนาดนี้อันนาถามเพราะแก่นจิตของเธอสามารถเปิดประตูสู่บางสิ่งที่แม้แต่เรายังไม่เข้าใจได้ครูซาตอบสีหน้าจริงจังในคืนนั้นขณะที่ทุกคนกำลังฟื้นฟูหมู่บ้านจันเจ้ามองอันนาจากมุมหนึ่งเธอเริ่มสงสัยว่าการปรากฏตัวของอันนาในมาลาภูมิอาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นส่วนหนึ่งของชะตากรรมที่ใหญ่เกินกว่าที่เธอจะเข้าใจและในเงามืดของป่าเงาร่างของผู้นำกลุ่มทมิฬกำลังจับจ้องมาที่หมู่บ้านพร้อมรอยยิ้มที่แฝงความอำมหิตสายลมยามเช้าพัดผ่านทุ่งหญ้าเขียวขจีเสียงนกร้องก้องไปรอบๆท้องฟ้าสีครามที่ดูไร้กังวล
ทำให้อันนาลืมความวุ่นวายจากคืนก่อนชั่วขณะแต่การเดินทางของเธอและจันเจ้ายังคงดำเนินต่อไปเราต้องหาที่พักให้ถึงก่อนพระอาทิตย์ตกจันเจ้าพูดพลางก้มดูแผนที่เก่าคร่ำคราเธอนี่จริงจังเกินไปบ้างหรือเปล่าอันนาแย่พร้อมหัวเราะจันเจ้าหยุดเดินและหันกลับมาจ้องหน้าอันนาดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความจริงจังนี่ไม่ใช่เรื่องเล่นเผ่าทมิฬยังคงตามล่าเราอยู่เธออาจเป็นความหวังเดียวของมาลาภูมิแต่ฉันก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฉันจะช่วยยังไงอันนาพึมพำเธอรู้สึกกดดันแต่ก็แอบประทับใจในความทุ่มเทของจันเจ้าในตอนบ่ายทั้งคู่เดินทางมาถึงหมู่บ้านเล็กๆชื่อเพลินน้ำหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยบรรยากาศอบอุ่นชาวบ้านยิ้มแย้มและแผงขายอาหารที่มีกลิ่นหอมยั่วยวนพักก่อนเถอะอันนาพูดพลางดึงจันเจ้าไปที่ร้านขายผลไม้เธอทำเหมือนนี่เป็นการท่องเที่ยวจันเจ้าบ่นแต่สุดท้ายก็ยอมตามขณะที่ทั้งคู่เดินดูของอันนาแอบซื้อผลไม้ชื่อลิ้นมังกรซึ่งชาวบ้านบอกว่าช่วยบำรุงกำลังเมื่อเธอยื่นให้จันเจ้าเธอกลับมองมันด้วยความระแวงกินสิมันอร่อยนะอันนาบอกยิ้มจันเจ้าลังเลอยู่พักหนึ่งก่อนกัดไปคำหนึ่งทันใดนั้นใบหน้าของเธอเปลี่ยนเป็นสีแดงเธอสำลักน้ำตาเล็ดเธอเรียกนี่ว่าอร่อยจันเจ้าวางผลไม้ลงอย่างรวดเร็วขณะที่อันนาอดหัวเราะไม่ได้คืนนั้นทั้งคู่ตั้งแคมป์ริมแม่น้ำใต้แสงดาวอันนานั่งก่อกองไฟขณะที่จันเจ้านั่งรับดาบเงียบเธอเคยมีชีวิตที่เป็นของตัวเองไหมอันนาถามขึ้นลอยจันเจ้าชะงักไปครู่หนึ่งฉันไม่เคยคิดถึงมันชีวิตของฉันมีไว้เพื่อปกป้องมาลาภูมิแต่บางทีการมีชีวิตก็อาจหมายถึงการได้รักได้หัวเราะได้ใช้เวลากับคนที่เราแคร์ไม่ใช่แค่ต่อสู้อันนาพูดพร้อมกับมองแสงไฟที่เต้นระริกจันเจ้าเงยหน้าขึ้นมองอันนาแววตาเธอเปลี่ยนไปเล็กน้อยบางทีเธออาจจะพูดถูกระหว่างที่ทั้งคู่พูดคุยจันเจ้าเล่าเรื่องในวัยเด็กที่เธอเคยฝันอยากเป็นนักเต้นแต่อุดมการณ์ของครอบครัวผลักดันให้เธอเข้าสู่เส้นทางนักรบฉันไม่เคยบอกใครเรื่องนี้มาก่อนเธอกล่าวเสียงเบาอันนาเอื้อมมือไปจับมือจันเจ้าบางทีโลกนี้อาจต้องการคนที่กล้าหาญอย่างเธอแต่ฉันอยากให้เธอรู้ว่าเธอก็สมควรได้มีชีวิตที่เธออยากมีทั้งสองมองหน้ากันท่ามกลางความเงียบงันที่ไม่ได้อึดอัดแต่เต็มไปด้วยความเข้าใจในใจของอันนาเริ่มเกิดความรู้สึกที่เธอไม่เคยมีมาก่อนเธอชื่นชมในความกล้าหาญของจันเจ้าแต่ก็รู้สึกถึงความเปราะบางที่อยู่ลึกๆใต้ความแข็งแกร่งนั้นจันเจ้าเองก็รู้สึกแปลกๆเธอไม่เคยคิดว่าคนจากโลกอื่นจะสามารถเข้าใจเธอได้ลึกซึ้งขนาดนี้กองไฟยามค่ำคืนส่งแสงวูบไหวระยับบนใบหน้าอันนาที่เต็มไปด้วยคำถามและความกังวลขณะที่จันเจ้านั่งเงียบๆอยู่ข้างเธอแสงดาวเหนือมาลาภูมิทอประกายระยิบระยับทันใดนั้นเสียงจากผู้มาเยือนที่ไม่คาดคิดทำลายความเงียบครูซ่าผู้นำกลุ่มผู้พิทักษ์มาถึงแคมป์อย่างไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยหญิงชราผู้มีรอยยิ้มลึกลับนั่งลงข้างกองไฟโดยไม่พูดอะไรสักคำคุณมาตามหาเราหรออันนาถามด้วยน้ำเสียงสงสัยเปล่าฉันมาตามหาเธอครูซาตอบพลางมองลึกเข้าไปในดวงตาของอันนาเธอคงเริ่มรู้สึกแล้วว่าเธอแตกต่างจากคนอื่นครูซ่าเล่าตำนานที่เลือนหายไปในการเวลาเกี่ยวกับผู้เบิกฟ้าบุคคลที่เกิดมาเพื่อเชื่อมสองโลกเข้าด้วยกันเมื่อครั้งอดีตโลกทั้งสองเคยเป็นหนึ่งเดียวแต่การแยกจะเกิดขึ้นเพราะความโลภและการแย่งชิงพลังอันยิ่งใหญ่เธอเป็นกุญแจสำคัญที่จะคืนสมดุลให้ทั้งสองโลกครูซ่ากล่าวพร้อมมองอันนาด้วยแววตาจริงจัง
ทันใดนั้นอันนารู้สึกถึงบางสิ่งที่เปลี่ยนไปภาพในหัวเธอปรากฏขึ้นเป็นเศษเสี้ยวความทรงจำที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนเธอเห็นหญิงสาวคนหนึ่งที่ดูเหมือนตัวเองในชุดสีขาวเรืองแสงด้วยพลังที่ดวงดาวเองยังอิจฉาทำไมฉันถึงไม่เคยรู้เรื่องนี้อันนาถามอย่างร้อนรนเพราะพลังนี้ถูกปิดกั้นไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ตกไปอยู่ในมือของเผ่าทมิฬครูซ่าอธิบายเมื่อครูซ่าสัมผัสมืออันนาแสงสีทองเรืองขึ้นรอบตัวเธอร่างของอันนาเหมือนถูกอบล้อมด้วยออร่าแห่งดวงดาวเธอรู้สึกเหมือนทุกอย่างในโลกนี้เชื่อมโยงถึงกันต้นไม้สายลมแม่น้ำและแม้กระทั่งดวงดาวบนท้องฟ้านี่คือพลังของผู้เบิกฟ้าครูซ่ากล่าวเธอไม่เพียงเชื่อมสองโลกเข้าด้วยกันแต่ยังสามารถมอบชีวิตและฟื้นฟูสิ่งที่สูญเสียไปอันนาสับสนและหวาดกลัวกับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่เธอหันไปหาจันเจ้าฉันไม่รู้ว่าฉันจะทำได้ไหมจันเจ้าวางมือบนไหล่ของอันนาและพูดด้วยน้ำเสียงมั่นคงเธอไม่ได้อยู่คนเดียวฉันจะอยู่ข้างเธอไม่ว่าจะต้องเผชิญอะไรคำพูดนั้นทำให้อันนารู้สึกอบอุ่นขึ้นในใจเธอเริ่มมองเห็นแสงแห่งความหวังในภารกิจที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ในขณะเดียวกันที่หอคอยแห่งเผ่าทมิฬผู้นำเผ่ากำลังเฝ้ามองเหตุการณ์ผ่านลูกแก้ววิเศษดวงตาของเขาเปล่งประกายด้วยความทะเยอทะยานผู้เบิกฟ้าได้ตื่นขึ้นแล้วเขาพูดกับตัวเองและตอนนี้เกมที่แท้จริงกำลังจะเริ่มต้นหมอกยามเช้าปกคลุมป่าใหญ่ที่ทอดยาวออกไปอย่างไร้ที่สิ้นสุดเสียงใบไม้ที่เสียดสีกันในสายลมสร้างบรรยากาศลึกลับจันเจ้าเดินนำหน้าอันนาขณะที่พวกเธอมุ่งหน้าไปยังป่าอาถรรพ์สถานที่ที่ว่ากันว่าซ่อนตัวของผู้เฒ่าผู้รู้ทุกสิ่งผู้เฒ่าที่เรากำลังจะไปพบเป็นใครอันนาถามขณะพยายามไม่สะดุดรากไม้ที่ยื่นออกมาไม่มีใครรู้ชื่อของเขาจันเจ้าตอบแต่เขาเป็นคนที่แม้แต่ครูซายังต้องให้ความเคารพแล้วเขาจะช่วยเราได้จริงเหรอจันเจ้ายิ้มมุมปากไม่รู้แต่ถ้าใครจะมีคำตอบเกี่ยวกับพลังของเธอก็น่าจะเป็นเขาเมื่อพวกเธอไปถึงใจกลางป่าต้นไม้ใหญ่ที่ดูเหมือนจะสูงจนแต่ท้องฟ้ายืนตระหง่านอยู่ข้างหน้าพวกเธอใต้ร่มเงานั้นมีชายชราในชุดคลุมสีมอซอกำลังจิบชาจากถ้วยดินเผาในที่สุดเธอก็มาถึงชายชรากล่าวโดยไม่เงยหน้าขึ้นมองคุณรู้จักฉันอันนาเอ่ยถามด้วยความสงสัยฉันรู้จักเธอตั้งแต่ก่อนที่เธอจะเกิดเขาตอบเสียงราบเรียบเธอคือผู้เบิกฟ้าที่เรารอคอยมาเนิ่นนานชายชราเริ่มเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพลังของอันนาเขาอธิบายว่าผู้เบิกฟ้าไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยครั้งพลังของเธอคือการรวมกันของธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟและสิ่งที่หายากที่สุดในทั้งหมดคือจิตเชื่อมโยงจิตเชื่อมโยงอันนาทำหน้างงมันคือพลังที่สามารถทำให้สิ่งที่แยกจากกันกลับมาเป็นหนึ่งเดียวผู้เฒ่าตอบไม่ใช่แค่สองโลกแต่ยังรวมถึงจิตใจของผู้คนและความสมดุลของธรรมชาติแต่ก่อนที่ผู้เฒ่าจะอธิบายเพิ่มเติมเสียงสะท้อนของฝีเท้าหนักๆดังขึ้นจากรอบด้านเงาร่างของสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่ก้าวออกมาจากความมืดดวงตาของมันแดงกับมันคือกุมพีสิ่งมีชีวิตที่เผ่าทมิฬใช้เป็นสายลับและนักล่าพวกมันตามเรามาจันเจ้าชักดาบออกมาทันทีฉันจะช่วยเธอเองอันนาพูดขึ้นอย่างมุ่งมั่นขณะที่กุมพีพุ่งเข้าหาอันนารู้สึกถึงบางสิ่งที่แปลกประหลาดในตัวเองอีกครั้งเธอยืนสงบนิ่งปิดตาและยื่นมือออกไปรอบตัวเธอเกิดกระแสลมที่รวบรวมพลังจากธรรมชาติต้นไม้และเถาวัลย์รอบๆอบล้อมกุมพีจนมันไม่สามารถขยับได้ฉันทำได้อันนาตะโกนด้วยความตื่นเต้น
แต่พลังของเธอไม่ได้มีไว้เพื่อการทำลายผู้เฒ่ากล่าวเธอต้องเรียนรู้ที่จะใช้มันเพื่อสร้างหลังจากการต่อสู้ผู้เฒ่าเตือนอันนาว่าพลังของเธอมีศักยภาพมหาศาลแต่หากใช้อย่างไม่ระวังมันอาจนำไปสู่การทำลายทั้งสองโลกเธอจะต้องเลือกว่าจะใช้พลังนี้อย่างไรผู้เฒ่ากล่าวและจำไว้ว่าไม่ใช่ทุกคนที่อยู่รอบตัวเธอจะมีเจตนาที่ดีขณะที่พวกเธอออกจากป่าผู้เฒ่ามองตามด้วยแววตาลึกซึ้งผู้เบิกฟ้าคนนี้มีความพิเศษแต่เธอก็เป็นเป้าหมายที่อันตรายที่สุดเช่นกันในเงามืดของป่าเสียงหัวเราะเฮี้ยนหยันดังขึ้นเงาร่างปริศนาจับตามองพวกเธอด้วยความสนใจผู้เบิกฟ้าเกมกำลังจะเริ่มต้นจริงๆแล้วหมู่บ้านเล็กๆชื่อบัวสายตั้งอยู่ในหุบเขาลึกของมาลาภูมิเป็นสถานที่ที่ดูเหมือนหลุดออกมาจากเทพนิยายบ้านหลังเล็กๆหลังคามุงหญ้าเรียงรายรอบลานหมู่บ้านกลิ่นหอมของดอกไม้และขนมอบลอยอบอวลในอากาศการต้อนรับที่อบอุ่นเมื่ออันนาและจันเจ้าเดินเข้าสู่หมู่บ้านเด็กๆวิ่งเข้ามารายล้อมพวกเขาหัวเราะและดึงมือทั้งคู่ให้ไปยังลานหมู่บ้านพวกเธอเป็นแขกที่หายากผู้ใหญ่บ้านกล่าวพร้อมรอยยิ้มกว้างคืนนี้เรามีงานเลี้ยงพอดีถือเป็นเกียรติที่พวกเธอจะมาร่วมชาวบ้านทุกคนกำลังเตรียมงานอย่างขมักเขม้นอันนาถูกลากไปช่วยหญิงสาวในหมู่บ้านเตรียมอาหารขณะที่จันเจ้าไปช่วยเหล่าชายหนุ่มก่อกองไฟคุณทำอาหารได้ไหมหญิงชราคนหนึ่งถามอันนาด้วยรอยยิ้มล้อเลียนก็พอได้อยู่ค่ะอันนาตอบเขินๆหลังจากลองทอดขนมพื้นเมืองชื่อกลีบบัวหวานและเผลอทำให้ไป2-3 ชิ้นหญิงชราก็หัวเราะเธอนี่เหมือนลูกหลานแท้ๆของเราจริงๆงานเลี้ยงที่เต็มไปด้วยสีสันเมื่อค่ำคืนมาถึงลานหมู่บ้านสว่างไสวด้วยแสงตะเกียงและดวงดาวบนฟ้าโต๊ะไม้ยาวเรียงรายไปด้วยอาหารพื้นเมืองทั้งแกงบัวสายข้าวเหนียวพันใบตองและขนมที่อันนาช่วยทำเสียงดนตรีจากเครื่องดนตรีพื้นบ้านเริ่มขึ้นเด็กๆวิ่งเล่นรอบกองไฟผู้ใหญ่จับกลุ่มพูดคุยหัวเราะเสียงดังพวกเธอมาจากไหนกันชายหนุ่มคนหนึ่งถามจันเจ้าเราแค่ผ่านทางจันเจ้าตอบด้วยท่าทางนิ่งสงบระหว่างการเต้นรำรอบกองไฟเด็กๆดึงมืออันนาและจันเจ้าให้เข้ามาร่วมเต้นด้วยขณะที่ทั้งคู่กำลังเต้นรำรอบกองไฟจันเจ้าสังเกตว่าอันนาดูซุ่มซ่ามเล็กน้อยแต่กลับดูน่ารักอย่างบอกไม่ถูกคุณนี่เต้นแย่กว่าฉันอีกจันเจ้าพูดพลางหัวเราะเบาๆแม่ไม่ต้องย้ำขนาดนั้นก็ได้อันนาเถียงกลับแต่ก็ยิ้มถ้าอย่างนั้นคุณต้องสอนฉันนะจับมือฉันไว้สิจันเจ้าพูดพร้อมยื่นมือออกไปทั้งคู่เต้นไปด้วยกันตามจังหวะเพลงอย่างช้าๆท่ามกลางแสงไฟและเสียงหัวเราะของคนในหมู่บ้านจันเจ้าเริ่มรู้สึกว่าการอยู่ใกล้อันนาทำให้หัวใจเธออบอุ่นเอาจริงๆฉันไม่เคยเต้นแบบนี้มาก่อนจันเจ้าพูดขึ้นจริงเหรอคุณดูเหมือนมือโปรเลยนะอันนาแกล้งชมเพราะมีคู่เต้นที่เก่งต่างหากจันเจ้าตอบพร้อมยิ้มมุมปากหลังจากงานเลี้ยงจบลงทั้งสองเดินเล่นรอบหมู่บ้านเพื่อพักผ่อนอากาศเย็นสบายพร้อมแสงจันทร์ที่ส่องลงมาทำให้ทุกอย่างดูเงียบสงบคุณเคยคิดไหมว่าทำไมถึงเลือกช่วยฉันตั้งแต่แรกอันนาถามพลางมองจันเจ้าจันเจ้าหยุดเดินและมองไปที่อันนาฉันไม่แน่ใจแต่บางอย่างในตัวคุณบอกฉันว่าฉันต้องอยู่เคียงข้างคุณอันนารู้สึกหน้าแดงเล็กน้อยคุณทำให้ฉันรู้สึกเหมือนมีคนที่ฉันพึ่งพาได้จริงๆจันเจ้ายิ้มแล้วคุณล่ะคิดว่าฉันจะหนีไปไหนได้ในตอนนี้อันนาแกล้งทำหน้ามุ้ยเหไม่ใช่ว่าฉันบังคับคุณให้อยู่หรอกนะ
ทั้งคู่หัวเราะก่อนจะนั่งลงใต้ต้นไม้ใหญ่ใกล้ลำธารเสียงน้ำไหลเบาๆช่วยเพิ่มบรรยากาศที่สงบและเป็นส่วนตัวคุณรู้ไหมจันเจ้าพูดเบาๆในโลกนี้ฉันไม่เคยเจอใครที่กล้าหาญเหมือนคุณมาก่อนฉันกล้าหาญเหรออันนาเลิกคิ้วคุณเดินทางมาในโลกที่คุณไม่รู้จักคุณไม่เคยวิ่งหนีแม้จะกลัวหรือไม่เข้าใจจันเจ้าตอบฉันคิดว่าคุณมีบางอย่างพิเศษอันนาหันมายิ้มให้คุณก็พิเศษเหมือนกันจันเจ้าฉันดีใจที่เราได้เจอกันหลังงานเลี้ยงผู้ใหญ่บ้านเรียกอันนาและจันเจ้ามาคุยใต้แสงจันทร์พวกเธอมีบางสิ่งที่สำคัญกว่าแค่การผ่านทางเขากล่าวอย่างลึกลับหมู่บ้านของเรารับรู้ถึงพลังที่เธอมีและฉันเชื่อว่าเธอทั้งคู่ถูกลิขิตมาเพื่อทำบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่อันนามองไปที่จันเจ้าบางทีฉันอาจเริ่มเข้าใจว่าพลังของฉันหมายถึงอะไรแล้วเมื่อพวกเธอกลับไปยังที่พักในหมู่บ้านเสียงของหมู่บ้านที่เงียบสงบทำให้อันนารู้สึกอบอุ่นอย่างที่เธอไม่เคยรู้สึกมาก่อนคุณรู้ไหมอันนาพูดพลางมองดวงดาวฉันไม่คิดว่าฉันจะเจอสถานที่ที่รู้สึกเหมือนบ้านได้ในโลกใหม่แบบนี้จันเจ้าหันมายิ้มบางทีมันไม่ใช่สถานที่แต่เป็นคนที่อยู่ข้างเธอเช้าวันใหม่ในหมู่บ้านบัวสายไม่ได้เงียบสงบเหมือนเคยกลุ่มผู้เฝ้าระวังของหมู่บ้านวิ่งเข้ามาแจ้งข่าวร้ายว่าพื้นที่โดยรอบพบร่องรอยของกองกำลังเผ่าครุฑดำศัตรูที่ขึ้นชื่อเรื่องความโหดเหี้ยมพวกมันกำลังรุกคืบเข้ามาผู้ใหญ่บ้านพูดด้วยน้ำเสียงกังวลอันนาและจันเจ้านั่งฟังอยู่ใกล้ๆอันนามองจันเจ้าเธอสังเกตเห็นความกังวลในแววตาของอีกฝ่ายที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนอันนาเธอไม่มีทางเลือกแล้วจันเจ้ากล่าวเธอต้องเรียนรู้ที่จะใช้พลังของตัวเองแต่ฉันยังไม่รู้เลยว่าต้องทำยังไงอันนาตอบด้วยน้ำเสียงท้อแท้ในป่าลึกจันเจ้านำอันนาไปยังต้นศิลาหลอมแสงต้นไม้โบราณที่เล่าลือว่าเกิดจากพลังแสงแห่งผู้เบิกฟ้าคนแรกกิ่งก้านของมันเต็มไปด้วยคริสตัลใสราวกระจกที่สะท้อนแสงอาทิตย์เป็นลวดลายอันงดงามต้นไม้นี่เป็นเครื่องทดสอบจิตใจจันเจ้าอธิบายมันจะสะท้อนสิ่งที่อยู่ในใจเธอต้องยอมรับมันเพื่อปลดล็อกพลังของตัวเองเมื่ออันนาสัมผัสเปลือกต้นไม้เธอเห็นภาพของตัวเองในวัยเด็กภาพของความเหงาและความกลัวถูกสะท้อนออกมาเธอได้ยินเสียงกระซิบจากคริสตัลเธอกลัวเธอหนีมาตลอดอันนากำหมัดแน่นน้ำตาคลอใช่ฉันกลัวแต่ฉันไม่อยากหนีอีกแล้วคริสตัลเริ่มเปล่งแสงอ่อนๆพลังของต้นศิลาหลอมแสงซึมซับเข้าสู่ตัวเธอเสียงในหัวเงียบลงเหลือเพียงแสงที่อบอุ่นเหมือนดวงอาทิตย์ในใจเธอเริ่มต้นได้ดีจันเจ้ากล่าวพร้อมยิ้มแต่ยังมีอีกหลายอย่างที่เธอต้องเรียนรู้ค่ำคืนนั้นเสียงหวีดหวิวของลมพัดแปลกประหลาดดังขึ้นชาวบ้านที่ตั้งเวรยามส่งสัญญาณเตือนกองกำลังเผ่าครุฑดำเคลื่อนที่มาด้วยสัตว์ประหลาดลูกผสมครึ่งนกครึ่งมนุษย์พวกมันบินโฉบลงมาโจมตีบ้านเรือนจันเจ้าสั่งการอย่างเด็ดขาดทุกคนไปที่หลุมหลบภัยนักรบเตรียมตัวในความวุ่นวายอันนาเผชิญหน้ากับหนึ่งในนักล่าที่บินลงมาจับตัวเธอพยายามใช้พลังของเธอแต่ยังควบคุมมันไม่ได้ปล่อยฉันอันนาตะโกนแต่แสงที่มือของเธอส่องว่าไปเพียงแค่เล็กน้อยจันเจ้าเห็นอันนากำลังถูกจับตัวไปเธอกระโจนขึ้นบนหลังม้าตัวหนึ่งและขว้างหอกพลังวิญญาณเข้าใส่นักล่าฉันบอกแล้วว่าฉันจะไม่ยอมให้เธอถูกทำร้ายจันเจ้าพูดพลางคว้าตัวอันนาจากนักล่าที่บาดเจ็บทั้งสองหนีไปยังลานกว้างในหมู่บ้านเผ่าครุฑดำรวบรวมกำลังเข้าโจมตีอีกครั้ง
ในช่วงที่ดูเหมือนทุกอย่างจะสิ้นหวังอันนามองเห็นชาวบ้านที่หวาดกลัวและจันเจ้าที่ต่อสู้จนเหนื่อยล้าเธอสูดลมหายใจลึกและตัดสินใจใช้พลังอย่างเต็มที่เธอคุกเข่าลงและกดมือไปที่พื้นแสงจากร่างกายเธอเริ่มขยายวงกว้างมันสร้างกำแพงแสงที่ค่อยๆดันเผาครุฑดำออกไปถ้าเธออยากทำลายหมู่บ้านนี้เธอต้องผ่านฉันไปก่อนอันนาตะโกนด้วยพลังใจที่เต็มเปี่ยมกองกำลังศัตรูตื่นตระหนกและถอยกลับไปชั่วคราวเมื่อสงครามยุติลงชั่วคราวอันนาสุดตัวลงอย่างอ่อนล้าจันเจ้าประคองเธอไว้ในอ้อมแขนคุณทำได้อันนาจันเจ้าเอ่ยพร้อมรอยยิ้มบางๆแต่ฉันยังกลัวอยู่อันนาพูดเบาๆความกลัวไม่ใช่สิ่งเลวร้ายจันเจ้ากล่าวมันเป็นสิ่งที่ผลักดันให้เรากล้าหาญขึ้นแม้ว่าการโจมตีในคืนนั้นจะยุติลงแต่ทุกคนรู้ว่ามันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเผาครุฑดำจะไม่หยุดจนกว่าจะได้ตัวอันนาฉันไม่อยากให้ใครต้องเจ็บเพราะฉันอีกอันนาพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นฉันสัญญาจันเจ้าจับมือเธอแน่นเราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันอากาศหนาวเย็นปกคลุมหมู่บ้านหลังการโจมตีทุกคนกลับไปพักผ่อนในบ้านไม้เล็กๆของตัวเองยกเว้นอันนาและจันเจ้าที่เลือกนั่งรอบกองไฟใต้ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวคุณหนาวไหมจันเจ้าถามพลางส่งผ้าคลุมที่เธอสวมอยู่ให้อันนาไม่ต้องก็ได้คุณก็หนาวเหมือนกันอันนาปฏิเสธแต่เมื่อสายลมเย็นพัดมาปะทะเธอก็อดสั่นไม่ได้โอ้ใช่เลยไม่หนาวเลยจริงๆจันเจ้าพูดพร้อมหัวเราะเบาๆก่อนจะคลุมผ้าบนไหล่อันนาโดยไม่รอคำตอบขอบคุณค่ะอันนาก้มหน้ากระซิบพลางยิ้มอายคุณเคยคิดถึงบ้านไหมอันนาถามขึ้นหลังจากเงียบไปครู่หนึ่งจันเจ้านิ่งไปเล็กน้อยก่อนตอบฉันเคยมีบ้านแต่ฉันทิ้งมันไว้ข้างหลังนานแล้วเพื่อปกป้องโลกใบนี้มันต้องยากมากแน่ๆอันนาเอ่ยเสียงเบาฉันไม่เคยต้องเสียสละอะไรขนาดนั้นมาก่อนจันเจ้าหัวเราะคุณก็ไม่ได้อยู่ที่นี่เพื่อเล่นสนุกใช่ไหมการที่คุณอยู่มันเป็นการเสียสละที่ยิ่งใหญ่กว่าใครหลายคนคิดคุณนี่พูดเก่งเหมือนคนขายตรงเลยอันนาหัวเราะขายตรงเหรอมันคืออะไรจันเจ้าขมวดคิ้วด้วยความสับสนโอ้ไม่เป็นไรค่ะคุณไม่ต้องรู้จักดีกว่าอันนารีบเปลี่ยนเรื่องฉันฝันอยากเป็นอะไรบางอย่างที่มีความหมายอันนาพูดพลางมองไปที่กองไฟแต่ไม่เคยรู้เลยว่าฉันควรทำอะไรดีจันเจ้าพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงอบอุ่นฉันว่าคุณกำลังทำสิ่งที่มีความหมายแล้วนะคุณอาจไม่รู้ตัวแต่การที่คุณเชื่อในตัวเองและยืนหยัดที่นี่มันเปลี่ยนแปลงอะไรหลายอย่างอันนาหันไปมองจันเจ้าคุณนี่เป็นคนแบบนี้มาตลอดเลยเหรอดูเหมือนจะพูดอะไรให้ทุกคนรู้สึกดีได้เสมอโอ้ไม่เลยจันเจ้าตอบพลางหัวเราะปกติฉันมักจะพูดผิดพูดถูกและจบลงด้วยการขอโทษทุกคนจริงเหรอฉันไม่เชื่อหรอกอันนาหัวเราะบ้างเมื่อเสียงหัวเราะเงียบลงความอบอุ่นของกองไฟยังคงแผ่กระจายจันเจ้าถามขึ้นด้วยน้ำเสียงจริงจังแล้วคุณล่ะอันนาสิ่งที่คุณกลัวที่สุดคืออะไรอันนานิ่งคิดไปชั่วขณะฉันกลัวการสูญเสียการต้องปล่อยใครสักคนที่ฉันรักไปจันเจ้ามองอันนาด้วยแววตาที่อ่อนโยนฉันก็เหมือนกันเสียงลมหนาวพัดเบาๆทั้งคู่เงียบไปแต่ไม่ใช่ความเงียบที่อึดอัดเป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยความเข้าใจและการยอมรับซึ่งกันและกันก่อนจะลุกไปจากกองไฟจันเจ้าแกล้งถามคุณว่าฉันควรพูดอะไรให้ดูเท่ๆบ้างไหมตอนนี้แบบในนิยายที่คนอ่านจะต้องกรี๊ดอันนาเบิกตากว้างคุณก็พูดอยู่แล้วนี่
ฉันนี่แหละกรีดในใจหลายรอบแล้วจันเจ้าหัวเราะลั่นถ้าอย่างนั้นฉันคงต้องขอบคุณนะที่คุณไม่ได้กรีดออกมาจริงๆเพราะฉันไม่รู้จะรับมือยังไงอันนาสายหน้าคุณนี่แหละแปลกคนแต่ฉันชอบนะจันเจ้าหยุดหัวเราะชั่วครู่มองหน้าอันนาแล้วเบาๆด้วยรอยยิ้มฉันก็เหมือนกันภูเขาแห่งคำสาปตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหน้ามันไม่ได้ดูน่ากลัวเพียงเพราะความสูงชันแต่เพราะบรรยากาศที่อึมครึมมวลหมอกสีเทาแปลกตาคลุมยอดเขาเสียงกรีดร้องแผ่วเบาจากทิศทางที่ไม่อาจระบุทำให้แม้แต่นักรบผู้กล้าหาญที่สุดยังต้องหยุดชะงักเราแค่ต้องหาทางขึ้นไปให้ถึงยอดเขาจันเจ้ากล่าวด้วยน้ำเสียงมั่นใจพูดง่ายจังนะฉันว่าเราน่าจะต้องเจอกับอะไรที่อึดอัดใจแน่ๆอันนาตอบพร้อมกลืนน้ำลายภูเขานี้ไม่ใช่แค่สูงชันหรือมีหมอกพิษจันเจ้ากล่าวพลางกว่าตามองมันทดสอบจิตใจเมื่อพวกเธอก้าวเข้าสู่เส้นทางภูเขาอันนาและจันเจ้าพบกับดวงตาประหลาดที่เปิดขึ้นตามพื้นหินและผนังถ้ำดวงตาเหล่านี้สะท้อนภาพในหัวใจของคนที่จ้องมองมันนี่มันบ้าชัดๆอันนาพูดเมื่อดวงตาเริ่มสะท้อนภาพตัวเองในวัยเด็กถูกเพื่อนล้อเลียนและปฏิเสธเธอรู้สึกถึงน้ำหนักของความกลัวและความเศร้าเก่าที่หวนกลับมาอย่าหันหนีจันเจ้าเตือนยิ่งเธอหนีมันจะยิ่งตามหลอกหลอนอันนาพยายามสูดลมหายใจลึกเธอมองภาพเหล่านั้นด้วยความเข้มแข็งฉันไม่ใช่เด็กคนนั้นอีกแล้วเมื่อเธอพูดจบดวงตาที่สะท้อนภาพเธอก็ปิดลงเหมือนหลับไหลแล้วคุณล่ะอันนาหันไปถามเมื่อเห็นจันเจ้ายืนนิ่งเธอสังเกตเห็นน้ำตาที่คลอในดวงตาของนักรบผู้กล้าหาญฉันเห็นครอบครัวของฉันจันเจ้ากล่าวเบาๆฉันไม่สามารถปกป้องพวกเขาได้แต่คุณกำลังปกป้องโลกนี้และฉันแน่ใจว่าพวกเขาจะภูมิใจในตัวคุณอันนากล่าวพร้อมแต่ไหล่เธอจันเจ้ายิ้มอ่อนๆขอบคุณนะอันนาคุณเป็นแสงสว่างในที่มืดมิดของฉันจริงๆเมื่อเดินต่อไปทั้งคู่เผชิญกับเสียงกระซิบลึกลับที่คอยกระตุ้นความกลัวและความสงสัยในตัวเองคุณคิดจริงๆหรือว่าคุณจะช่วยโลกนี้ได้เสียงกระซิบถามอันนาทำไมคุณถึงคิดว่าคุณจะรักษาใครได้ในเมื่อคุณยังรักษาตัวเองไม่ได้มันถามจันเจ้าอันนากำหมัดแน่นก่อนตะโกนกลับฉันอาจไม่สมบูรณ์แบบแต่ฉันจะพยายามทุกวิถีทางเสียงกระซิบค่อยๆเบาลงจนเงียบไปเมื่อพวกเธอขึ้นไปถึงยอดเขาในที่สุดก็พบแสงแห่งมาลาซึ่งปรากฏเป็นคริสตัลที่ลอยอยู่ในอากาศเปล่งประกายอบอุ่นนี่คือสิ่งที่เราตามหาจันเจ้ากล่าวแต่เมื่ออันนาเอื้อมมือไปแตะคริสตัลนั้นเสียงหนึ่งดังขึ้นเจ้าต้องเลือกระหว่างสองสิ่งใช้พลังนี้เพื่อปกป้องโลกนี้แต่ต้องสละบางอย่างที่เจ้ารักที่สุดหรือถอยกลับไปยังโลกเดิมของเจ้าอันนาเงียบไปพร้อมมองคริสตัลที่เปล่งแสงเธอรู้ว่าสิ่งที่เธอต้องทำจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งไปตลอดกาลฉันเลือกที่จะอยู่ฉันเลือกที่จะต่อสู้อันนาประกาศเสียงดังคริสตัลแตกออกและแสงสว่างโอบล้อมทั้งคู่พลังใหม่หลั่งไหลเข้าสู่ร่างของอันนาเธอหันไปมองจันเจ้าไม่ว่าฉันจะต้องสูญเสียอะไรฉันไม่เสียใจหลังจากได้รับพลังจากแสงแห่งมาลาอันนาและจันเจ้ากลับมายังหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยความหวังใหม่แต่ขณะเดียวกันเสียงกระซิบแห่งคำสาปยังคงตามหลอกหลอนพวกเธอเสียงเหล่านั้นไม่ได้เป็นเพียงความกลัวอีกต่อไปแต่กลายเป็นคำเตือนที่ชัดเจนเจ้าต้องเสียสละบางสิ่งที่เจ้าไม่อาจหวนคืนหากเจ้าต้องการให้โลกสงบสุขเสียงหนึ่งกระซิบจากสายลมแล้วเราต้องเสียสละอะไร
จันเจ้าถามอย่างหงุดหงิดขณะเดินกลับมาที่ที่พักเธอหันมามองอันนาคุณรู้ใช่ไหมว่ามันอาจหมายถึงชีวิตของเราหรือบางอย่างที่สำคัญกว่าอันนาเงียบไปดวงตาของเธอสะท้อนถึงความสับสนฉันไม่รู้ฉันแค่รู้ว่าเราไม่มีทางเลือกอื่นไม่มีทางเลือกอื่นเราจะเสียสละโดยไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นไปเพื่ออะไรจันเจ้าเสียงดังขึ้นคุณคิดว่าฉันไม่กลัวเหรออันนาตอบกลับอย่างดุดันน้ำเสียงของเธอสะท้อนถึงความอัดอั้นแต่ถ้าฉันไม่ทำฉันจะเสียคุณไปฉันจะเสียทุกคนไปจันเจ้าชะงักก่อนถอนหายใจยาวบางทีเราต้องหาคำตอบให้ได้ก่อนในคืนนั้นเองหมู่บ้านจัดงานรำลึกผู้เสียสละในอดีตผู้คนร้องเพลงพื้นบ้านที่เต็มไปด้วยความหมายลึกซึ้งเสียงเพลงเล่าถึงวีรชนผู้กล้าที่สละสิ่งสำคัญในชีวิตเพื่อปกป้องมาลาภูมิอันนาฟังด้วยหัวใจที่เต้นรัวเธอเริ่มเข้าใจความหมายของการเสียสละเพลงนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าชาวบ้านคนหนึ่งกล่าวมันเป็นคำเตือนว่าคนที่ถือพลังต้องยอมสละบางสิ่งที่รักที่สุดบางที่คำตอบอาจอยู่ในตัวคุณเองจันเจ้ากล่าวกับอันนาในตอนดึกทั้งคู่นั่งอยู่ข้างกองไฟคุณคิดว่าฉันควรเสียสละอะไรอันนาถามพร้อมน้ำตาที่ล้นฉันไม่สามารถตอบแทนคุณได้จันเจ้ากล่าวเบาๆเธอเอื้อมมือไปจับมืออันนาแต่ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรฉันจะอยู่ข้างคุณขณะที่พวกเธอเริ่มเข้าใกล้คำตอบความสัมพันธ์ของทั้งสองก็แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นความกลัวและความกล้าในใจพวกเธอกลายเป็นแสงสว่างที่ประสานกันจันเจ้าอันนาพูดขึ้นไม่ว่าฉันจะต้องเสียสละอะไรฉันอยากให้คุณรู้ว่าฉันไม่เสียใจที่ได้พบคุณจันเจ้ายิ้มบางๆฉันก็เหมือนกันขณะที่งานเลี้ยงใกล้จบหญิงชราผู้หนึ่งในหมู่บ้านเดินมาหาอันนาและจันเจ้าเธอกล่าวด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลการเสียสละที่แท้จริงไม่ได้หมายถึงการสูญเสียสิ่งที่เจ้ารักแต่การยอมปล่อยวางจากสิ่งที่ยึดติดต่างหากอันนาและจันเจ้ามองหน้ากันดวงตาของพวกเธอเต็มไปด้วยคำถามที่ยังไม่ได้รับคำตอบใต้ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวอันนาและจันเจ้านั่งอยู่ริมทะเลสาบเงียบสงบน้ำสะท้อนภาพดวงจันทร์ที่ลอยเด่นพวกเธอเพิ่งกลับมาจากการเจรจากับกลุ่มพันธมิตรและทุกอย่างดูเหมือนสงบก่อนพายุจะมาถึงที่นี่สวยนะอันนาเบาๆขณะที่มือของเธอสะกิดก้อนหินเล็กๆลงน้ำใช่สงบเหมือนเป็นโลกอีกใบจันเจ้าตอบพลางมองไปยังท้องฟ้าที่ไร้ขอบเขตหลังจากเงียบไปพักหนึ่งอันนาขึ้นด้วยน้ำเสียงไม่มั่นคงฉันไม่เคยคิดเลยว่าฉันจะรู้สึกแบบนี้กับใครจันเจ้าเลิกคิ้วรู้สึกแบบไหนอันนาหัวเราะเบาๆอย่างขัดเขินฉันไม่แน่ใจว่าจะพูดยังไงดีแต่คุณทำให้ฉันรู้สึกเหมือนฉันเป็นคนสำคัญเหมือนฉันไม่ได้ต้องต่อสู้คนเดียวจันเจ้าหันมามองหน้าอันนาแสงจันทร์สะท้อนในดวงตาของเธอฉันเองก็ไม่ต่างกันอันนาตั้งแต่คุณก้าวเข้ามาในชีวิตฉันมันเหมือนโลกที่เคยหนักหนาเริ่มเบาลงอันนาเม้มปากก่อนจะตัดสินใจพูดสิ่งที่อยู่ในใจฉันคิดว่าฉันรักคุณจันเจ้ายิ้มอ่อนๆก่อนขยับเข้าใกล้คุณไม่ได้อยู่คนเดียวในความรู้สึกนั้นทั้งสองคนมองหน้ากันในความเงียบที่เต็มไปด้วยความรู้สึกสายลมเย็นพัดผ่านแต่ไม่อาจแทรกความอบอุ่นที่ล้อมรอบพวกเธอจันเจ้ายื่นมือไปจับมืออันนาคุณไม่ต้องกลัวอะไรแล้วเราจะผ่านทุกอย่างไปด้วยกันอันนายิ้มก่อนบีบมือของจันเจ้าเบาๆฉันเชื่อคุณจันเจ้าเอื้อมมือไปแต่ใบหน้าของอันนาอย่างนุ่มนวลคุณรู้ใช่ไหมว่าคุณสำคัญกับฉันมากแค่ไหนอันนาพยักหน้าดวงตาของเธอเบิกกว้างแต่เต็มไปด้วยความมั่นใจ
ฉันรู้และฉันไม่อยากเสียคุณไปจันเจ้าโน้มตัวเข้าไปใกล้อันนาหลับตาลงช้าๆเมื่อริมฝีปากของทั้งคู่สัมผัสกันทุกอย่างรอบตัวดูเหมือนจะหยุดลงเสียงลมเสียงน้ำเสียงหัวใจที่เต้นแรงในอกพวกเธอเป็นสิ่งเดียวที่มีอยู่จูบนั้นไม่เร่งรีบแต่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ลึกซึ้งราวกับทั้งคู่กำลังถ่ายทอดคำพูดที่ไม่เคยพูดออกมาเมื่อพละออกจากกันอันนาหัวเราะเบาๆด้วยความเขินนี่มันเหมือนฝันเลยจันเจ้ายิ้มถ้าเป็นฝันฉันก็ไม่อยากตื่นในขณะที่พวกเธอใช้ช่วงเวลาที่แสนหวานเสียงกลองศึกจากระยะไกลดังขึ้นเตือนถึงภัยที่ใกล้เข้ามาพวกมันมาแล้วจันเจ้ากล่าวพลางลุกขึ้นมือยังคงจับมืออันนาไว้แน่นพร้อมจะสู้ไหมอันนาพยักหน้าพร้อมเสมอตราบใดที่คุณอยู่ข้างฉันดวงอาทิตย์ค่อยๆโผล่พ้นขอบฟ้าหมู่บ้านแห่งมาลาภูมิที่เคยสงบกลายเป็นสมรภูมิที่เต็มไปด้วยเสียงเตรียมพร้อมอาวุธหลากหลายรูปแบบทั้งดาบหินสรเวทและอุปกรณ์เวทมนต์ถูกส่งต่อไปยังมือของพันธมิตรอันนาและจันเจ้ายืนอยู่บนเนินเขาสูงมองภาพความคึกคักของกองทัพประชาชนที่พร้อมปกป้องแผ่นดินเราจะผ่านมันไปด้วยกันจันเจ้าพูดน้ำเสียงหนักแน่นอันนาพยักหน้าใช่ไหมว่าผลจะเป็นอย่างไรฉันดีใจที่ได้อยู่กับคุณแทนที่จะสู้ด้วยการเผชิญหน้าโดยตรงผู้นำกองทัพเลือกใช้กลยุทธ์ที่ไม่เคยมีใครคาดถึงกองกำลังถูกแบ่งออกเป็น3 สายล่อหลอกประกอบด้วยนักเวทผู้ใช้พลังแห่งภาพลวงตาเพื่อสร้างความสับสนสายทะลวงทีมของจันเจ้าและอันนารับหน้าที่แทรกซึมเข้าจู่โจมกลางค่ายของศัตรูสายป้องกันกองทัพประชาชนที่เน้นคุ้มกันเขตสำคัญของหมู่บ้านนี่คือแผนเดียวที่เราจะรักษาแผ่นดินและคนของเราไว้ได้จันเจ้าอธิบายต่อกลุ่มผู้นำพันธมิตรศัตรูเริ่มบุกเข้ามาเสียงกลองศึกดังก้องไปทั่วผืนดินสั่นสะเทือนจากการเคลื่อนทัพของพวกมันอันนาและจันเจ้านำทีมทะลวงเข้าไปในป่าทึบที่ล้อมรอบฐานทัพศัตรูระหว่างทางพวกเธอต้องเผชิญกับดักที่เต็มไปด้วยเวทมนต์ทางนี้อันนาร้องเรียกขณะใช้พลังของเธอสร้างสะพานแสงเหนือหลุมลึกที่เต็มไปด้วยเงามืดเมื่อมาถึงใจกลางค่ายพวกเธอได้พบกับแม่ทัพศัตรูผู้ทรงพลังนางาเรนเขามีเกราะที่สามารถสะท้อนเวทมนต์และพลังของผู้เบิกฟ้าเจ้ามาที่นี่เพื่อสิ้นสุดทุกสิ่งหรือนางาเรนกล่าวด้วยน้ำเสียงเย้ยหยันฉันมาที่นี่เพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ต่างหากอันนาตอบกลับขณะที่เธอรวบรวมพลังของแสงแห่งมาลาในช่วงเวลาที่นางาเรนเกือบได้เปรียบจันเจ้าใช้ความเร็วและความกล้าหาญเข้าจู่โจมช่องโหว่ในเกราะของเขาทำให้อันนามีโอกาสปลดปล่อยพลังที่แท้จริงพลังของอันนาไม่ได้เพียงแค่โจมตีศัตรูแต่ยังสร้างม่านแสงที่ช่วยฟื้นฟูพันธมิตรและสร้างกำแพงปกป้องมาลาภูมิเมื่อการต่อสู้ดูเหมือนจะสิ้นสุดนางาเรนเผยความจริงที่น่าตกใจว่าพลังของเจ้าไม่ได้มีไว้เพื่อทำลายแต่เพื่อสร้างสะพานระหว่าง2 โลกและหากเจ้าไม่สามารถควบคุมมันได้โลกทั้ง2จะพังทลายคำพูดนี้ทำให้อันนาเริ่มสงสัยในตัวเองแต่จันเจ้าจับมือเธอแน่นคุณไม่ได้สู้คนเดียวอย่าลืมสิ่งที่เรามีด้วยพลังใจจากคำพูดของจันเจ้าอันนาปลดปล่อยพลังขั้นสุดท้ายที่ไม่ใช่การโจมตีแต่เป็นการรวมพลังแห่งมิตรภาพและความรักสร้างคลื่นพลังที่ล้างคำสาปในมาลาภูมิและขับไล่ศัตรูหลังสงครามสิ้นสุดอันนาและจันเจ้ายืนอยู่บนยอดเขาที่ล้อมรอบด้วยธรรมชาติอันงดงามสายลมอ่อนพัดพาไปพร้อมเสียงนกร้องน้ำตกใสสะท้อนแสงอาทิตย์
สร้างบรรยากาศที่ดูสงบสุขแต่ในใจของอันนากลับมีความวุ่นวายคุณกำลังคิดอะไรอยู่จันเจ้าถามขณะที่นั่งลงข้างๆฉันแค่สงสัยอันนาหยุดพูดไปครู่หนึ่งสงสัยว่าถ้าฉันกลับไปโลกนี้จะยังอยู่ต่อไปได้ไหมและถ้าฉันอยู่ที่นี่โลกเดิมของฉันจะขาดอะไรไปหรือเปล่าจันเจ้าพยักหน้าอย่างเข้าใจมันเป็นคำถามที่ยากแต่ไม่ว่าคุณจะเลือกอะไรฉันอยากให้คุณรู้ว่าคุณสำคัญกับฉันอันนามองเข้าไปในดวงตาของจันเจ้าคุณเคยคิดไหมว่าฉันเป็นแค่ผู้มาเยือนว่าความรู้สึกของเรามันเกิดขึ้นเร็วเกินไปจันเจ้ายิ้มอ่อนๆฉันไม่สนว่าเรารู้จักกันมานานแค่ไหนสิ่งที่ฉันรู้คือทุกครั้งที่ฉันอยู่กับคุณฉันรู้สึกเหมือนฉันเป็นตัวเองที่สุดอันนาหัวเราะเบาๆพร้อมปาดน้ำตาที่คลอเบ้าคุณพูดเหมือนมันง่ายนะไม่ง่ายหรอกจันเจ้าพูดพร้อมจับมืออันนาแต่ชีวิตมันคือการเลือกไม่ใช่เหรอและไม่ว่าคุณจะเลือกอะไรฉันก็จะสนับสนุนคุณอันนาโน้มตัวไปใกล้จันเจ้าทั้งสองคนสบตากันในความเงียบที่เต็มไปด้วยความหมายฉันไม่เคยรู้เลยว่าการพบคุณจะเปลี่ยนชีวิตฉันแบบนี้อันนาพูดด้วยเสียงที่แผ่วเบาจันเจ้าสัมผัสแก้มของอันนาอย่างแผ่วเบาคุณเป็นเหมือนแสงสว่างที่ฉันไม่เคยรู้ว่าต้องการจูบของพวกเธอเต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่นไม่ได้เร่งรีบแต่ลึกซึ้งและมั่นคงมันไม่ได้เป็นเพียงแค่การแสดงออกถึงความรู้สึกแต่เป็นสัญญาว่าพวกเธอจะอยู่เคียงข้างกันในทุกเส้นทางหลังจากช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความรักอันนายืนขึ้นสูดหายใจลึกถ้าฉันต้องเลือกฉันอยากเลือกทั้งสองโลกได้จันเจ้าเอื้อมมือจับมืออันนาบางทีคุณไม่ต้องเลือกทั้งหมดก็ได้บางทีทางเชื่อมระหว่างสองโลกอาจอยู่ที่คุณพลังแห่งผู้เบิกฟ้าของอันนาเริ่มเปล่งประกายอีกครั้งคลื่นพลังไหลผ่านร่างของเธอหลับตาลงและนึกถึงภาพของทั้งสองโลกทั้งโลกเดิมที่เธอจากมาและมาลาภูมิที่เธอรักฉันจะสร้างสะพานระหว่างสองโลกอันนาประกาศจันเจ้ายิ้มนั่นแหละคือสิ่งที่คุณทำได้ดีที่สุดสร้างการเชื่อมโยงในที่สุดพลังของอันนาสร้างเส้นทางที่เชื่อมระหว่างสองโลกอันนาและจันเจ้าสามารถเดินทางไปมาระหว่างกันได้และพวกเธอก็สัญญาว่าจะทำให้ทั้งสองโลกดีขึ้นในหมู่บ้านกลางป่าของมาลาภูมิชาวบ้านจัดงานฉลองให้กับชัยชนะที่เพิ่งผ่านมาดอกไม้สีสันสดใสถูกประดับตามบ้านเรือนเสียงหัวเราะและดนตรีพื้นบ้านสร้างบรรยากาศที่มีชีวิตชีวาอันนาและจันเจ้าเดินเล่นไปตามเส้นทางที่ปูด้วยก้อนหินเธอทั้งสองสวมเสื้อผ้าพื้นเมืองที่ชาวบ้านทำขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองฉันไม่เคยรู้มาก่อนว่าฉันจะดูดีในชุดกระโปรงอันนาพูดพร้อมหมุนตัวเล่นจันเจ้าหัวเราะคุณดูเหมือนเด็กที่เพิ่งเจอของเล่นใหม่ไม่เหมือนสิฉันดูสง่างามต่างหากอันนาพูดพร้อมทำท่าทางที่เธอคิดว่าเป็นราชินีจันเจ้าเอามือปิดปากหัวเราะถ้าคุณเป็นราชินีฉันคงเป็นคนสวนที่ต้องคอยเก็บดอกไม้ให้คุณทุกวันพวกเธอนั่งลงบนหญ้านุ่มริมลำธารอันนาหยิบหินเรียบๆขึ้นมาโยนลงน้ำเล่นทำคลื่นเล็กๆคุณคิดว่าฉันจะทำได้ไหมทั้งสองโลกอันนาถามด้วยน้ำเสียงที่ยังแฝงความกังวลทำได้สิจันเจ้าตอบทันทีคุณไม่ใช่แค่คนธรรมดาคุณคืออันนาผู้เบิกฟ้าผู้สร้างสะพานและเป็นคนที่ฉันเชื่อมั่นที่สุดอันนายิ้มคุณรู้วิธีพูดให้ฉันรู้สึกดีขึ้นเสมอเลยก็ฉันรู้ไงว่าคุณชอบให้กำลังใจจันเจ้ายักคิ้วและฉันก็ชอบเวลาคุณยิ้ม
จันเจ้าขยับเข้าไปใกล้อันนาหันมาสบตาเธอความเงียบครู่หนึ่งกลับเต็มไปด้วยความหมายฉันอยากให้คุณรู้ว่าคุณทำให้ฉันรู้สึกเหมือนมีบ้านไม่ว่าจะอยู่ที่โลกไหนอันนาพูดเสียงแผ่วจันเจ้ายิ้มและคุณก็ทำให้ฉันรู้ว่าการเปิดใจไม่ใช่เรื่องน่ากลัวพวกเธอค่อยๆโน้มเข้าหากันจูบที่เกิดขึ้นไม่ได้เร่งรีบแต่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ลึกซึ้งทันใดนั้นเสียงตะโกนดังขึ้นจากเด็กในหมู่บ้านพี่จันเจ้าพี่อันนาขนมหมดแล้วพวกเธอรีบผลัดจากกันอันนาหน้าแดงให้ตายเถอะนี่มันช่วงเวลาสำคัญจันเจ้าแกล้งพูดติดตลกบางทีพวกเขาอาจจะตั้งใจมาก็ได้ใครจะไปรู้ว่าพี่สาวคนเก่ง2 คนของพวกเขากำลังทำอะไรอันนาหัวเราะถ้าคุณพูดต่อฉันจะวิ่งไปซ่อนแล้วปล่อยให้คุณแจกขนมคนเดียวเมื่อเสียงหัวเราะสงบลงพวกเธอยืนขึ้นและจับมือกันจันเจ้ามองลึกเข้าไปในตาของอันนาไม่ว่าทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไรฉันจะอยู่กับคุณและฉันจะทำให้ทั้ง2 โลกนี้เชื่อมต่อกันได้ไม่ใช่เพราะฉันต้องทำแต่เพราะฉันอยากทำให้คุณอันนาตอบทั้ง2เดินกลับไปยังหมู่บ้านเสียงหัวเราะของพวกเธอผสมกับเสียงเฉลิมฉลองเป็นสัญญาณถึงการเริ่มต้นของอนาคตที่ทั้ง2จะสร้างร่วมกันเมื่อโลกหนึ่งคือความจริงที่ฉันเคยรู้จักอีกโลกหนึ่งคือเวทมนต์ที่ฉันไม่เคยสัมผัสเธอปรากฏในแสงดาวกลางคืนที่ว่างเปล่าพาฉันเดินสู่ทางที่ไม่เคยคาดเดามือของเธออุ่นไอในคืนหนาวเย็นแววตาของเธอสอนฉันว่าฝันไม่ไกลเกินเห็น2 โลกที่แตกต่างแต่ใจเราประสานเธอพาฉันข้ามผ่านความกลัวและคำถามเมื่อหัวใจของเราเป็นแสงที่ส่องทางจะไม่มีวันปล่อยให้เธอเดียวดายในทุกย่างก้าวมีคำตอบที่รอให้ค้นหาในทุกลมหายใจมีเธออยู่เคียงข้างเสมอมาไม่ว่าฟ้าจะมืดมิดหรือสายลมจะพัดแรงฉันจะยืนเคียงเธอไม่ว่าโลกนี้จะเปลี่ยนแปลงเมื่อ2 โลกต้องเผชิญความจริงที่โหดร้ายฉันจะอยู่เพื่อเธอแม้ต้องเสียอะไรไป2 โลกที่แตกต่างแต่ใจเราประสานเธอพาฉันข้ามผ่านความกลัวและคำถามเมื่อหัวใจของเราเป็นแสงที่ส่องทางจะไม่มีวันปล่อยให้เธอเดียวดายเสียงหัวเราะและน้ำตาที่เราผ่านเป็นดังเพลงที่ก้องกังวานในความทรงจำ2 เวทีกุมไว้ไม่เคยปล่อยสร้างสะพานเชื่อฝันให้เราก้าวไป2 โลกที่แตกต่างแต่ใจเราประสานไม่ว่าวันพรุ่งนี้จะยากเย็นแค่ไหนเมื่อหัวใจของเราเป็นแสง
พรุ่งนี้จะยากเย็นแค่ไหนเมื่อหัวใจของเราเป็นแสงที่ส่องทางฉันและเธอจะก้าวไปด้วยกันตลอด